การหากินเพื่อปากเพื่อท้องทำให้ผมและเพื่อนเจอกับสิ่งที่ไม่คิดว่าจะมีอยู่จริงสวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องเหลือเชื่อเกินจะเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อมาเล่าให้ฟังครับตอนนั้นผมเรียนอยู่ม.2 แล้วครับเทอมแรกเพราะที่ผมจำได้คือช่วงนี้จะเป็นช่วงไปหาส่องแมงแคงในตอนเย็นครับแมงแคงหรือที่รู้จักกันในนามมวลลำไยครับมันเป็นศัตรูของต้นลำไยตัวยงผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันแต่แถวบ้านผมเรียกแมงแคงครับตัวจะมีตั้งแต่เล็กๆเท่าปลายก้อยจนถึงใหญ่กว่าหัวแม่มือสีก็มีตั้งแต่สีเขียวสีเหลืองสีแดงสีส้มครับและมีปีกและไม่มีปีกเวลาจับมันมาได้เราจะนำไปคั่วกับกระทะหรือหม้อแกงครับใส่เกลือลงไปพอสุกก็เสิร์ฟได้ไม่ได้ใส่น้ำมันนะครับเวลาไปจับมันเราต้องระวังมันจะเยี่ยวใส่ตาครับเพราะถ้าเข้าตาเมื่อไหร่ลืมตาไม่ได้อยู่ 3-4 วันเลยขนาดมันเยี่ยวใส่มือยังเป็นสีเหลืองล้างไม่ออกเป็นอาทิตย์ครับผมกับไอ้ชาก็นัดกันตั้งแต่เลิกเรียนตอนเย็นวันศุกร์แล้วพอค่ำๆไอ้ชาก็มาพร้อมกับไฟฉายคู่มือค่องสำหรับเอาไว้ใส่แมงแคงกับไม้ไผ่เป็นท่อนยาวประมาณเมตรกว่าเอาไปตีใบไม้ต้นไม้เพื่อให้แมงแคงหล่นลงดินแล้วเราก็จะเก็บเอาครับเมื่อถึงเวลา2 ทุ่มจุดหมายปลายทางของผมกับไอ้ชาก็คือป่าดงวัดครับเมื่อเดินเข้ามาใกล้จะถึงดงวัดพวกเราก็เอาข้องมัดเอวไว้เตรียมพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดครับท่านผู้ฟังอาจจะคิดว่าพวกผมเข้ามาหาในเขตวัดแต่จริงๆแล้วป่าดงวัดจะติดกับสวนของป้าผมและสวนของชาวบ้านอีกหลายคนในเขตวัดสมัยนั้นจะเป็นเขตอภัยทานขึ้นเองโดยอัตโนมัติครับเพราะคนสมัยก่อนเวลาเข้าวัดก็จะสำรวมมากดังนั้นพ่อแม่ก็จะสั่งสอนลูกหลานไม่ให้เข้าไปทำบาปในวัดเด็ดขาดแม้แต่ตอนสงกรานต์ก็ต้องไปขนดินนอกวัดเอาเข้าไปก่อปราสาททรายเพื่อที่จะทดแทนดินที่เราเดินเหยียบติดเท้าออกไปนอกวัดครับดังนั้นป่าดงวัดที่ผมพูดถึงก็คือบริเวณสวนของป้าผมที่ยังเป็นป่าอยู่เพราะปักเขตไว้หลาย10 ไร่แต่ทำจริงๆแค่ 2-3 ไร่ที่ติดถนนบริเวณที่ติดกับวัดเลยเป็นป่าและเป็นที่หาอยู่หากินของชาวบ้านในหมู่บ้านใครจะไปหาของป่าหรืออะไรก็ได้ตามแต่ใจเจ้าของก็จะไม่ห่วงนะครับสมัยนั้นยังมีการแลกเปลี่ยนกันกินใครได้ปลาแกงเสร็จก็แจกบ้านใกล้เคียงแล้วแต่ใครมีอะไรก็แบ่งกันจากน้อยจากมากก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มีครับทุกคนเป็นเหมือนคนในครอบครัวอยู่กันแบบพี่น้องเลยอบอุ่นเสมอเมื่อผมนึกถึงตอนเป็นเด็กครับเมื่อพวกผมก้าวเข้าไปในเขตป่าดงวัดความรู้สึกของผมก็เหมือนมันมีอะไรแปลกๆเพราะเราไม่ได้ยินเสียงแมลงร้องเลยครับปกติมันจะมีแมลงที่พวกผมเรียกว่าแมงน้ำฝนตัวเหมือนตั๊กแตนแต่ปีกใหญ่กว่าและเป็นสีเขียวอ่อนร้องเสียงดังมากครับแต่วันนี้บรรยากาศเงียบมากครับผมเดินมาได้สักพักช่วยชงกาแฟเสร็จประมาณนี้ครับพวกผมก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกมันร้องขึ้น
ถ้ามันร้องขึ้นทีละตัวหรือ2 ตัวผมกับไอ้ชาก็ไม่น่าจะคิดอะไรแต่นี่มันร้องขึ้นพร้อมกันเลยครับประมาณแอแอแอบแอประมาณนี้ครับแต่เป็นคอรัสประสานเสียงกันรู้แต่ว่าเยอะนับเป็นจำนวนไม่ได้เพราะมันร้องกันแบบสนั่นป่าเลยครับให้ลองคิดถึงตอนที่จักจั่นมันร้องนะครับแต่เปลี่ยนเป็นเสียงตุ๊กแกร้องแทนผมกับไอ้ชามองหน้ากันตอนนั้นเท้าผมมันหยุดเดินเองเลยครับแต่ผมก็ได้ยินเสียงไอ้ชาพูดขึ้นว่ามันอยู่แถวไหนวะเราต้องไปเซอร์เวย์ร้องกวนประสาทดีนะต้องเอาไปทำแหนมสัก 4-5 ตัวไอ้ชาพูดขึ้นเบาๆเหมือนพูดกับตัวเองและหันมาพูดกับผมแบบเป็นการเป็นงานว่าวันนี้เราเปลี่ยนแผนหาตุ๊กแกให้เจอก่อนแล้วเราค่อยไปหาแมงแคงละกันแมงแคงมันไม่หนีไปไหนหรอกมึงว่ามะผมก็พยักหน้าแต่วันนี้บอกตรงๆเลยครับผมใจคอไม่ค่อยดีเลยเพราะถ้าเข้ามาในป่าดงผีแล้วคำพูดคำจากิริยาท่าทางบางอย่างเราต้องระวังครับเพราะจริงๆแล้วตรงนี้ชาวบ้านในหมู่บ้านผมเรียกป่าดงผีมีแฮงครับเวลาผมนำมาเล่าผมเปลี่ยนเป็นดงวัดครับจะได้เรียกง่ายๆดงผีมีแฮงถ้าจะแปลให้เข้าใจกันได้ง่ายๆก็คือป่าดงผีตายโหงครับที่ชาวบ้านเขาเรียกกันแบบนี้เพราะมีที่มาครับคือหลายคนโดนหลอกทั้งจากผีตายท้องกลมทั้งผีตายท้องแบนเลยครับทั้งที่ไม่ได้เอาศพมาฝังหรือมาเก็บในป่านี้นะครับแต่ผีน่าจะเลือกมาอยู่เองหรืออย่างไรก็สุดที่ผมจะอธิบายได้ครับอีกอย่างผีตายท้องแบนก็คือพวกที่เขาถูกรถทับตายผมไม่รู้จะเรียกอะไรก็เลยเรียกผีตายท้องแบนครับไอ้ชาก็ส่องไฟฉายหาตามต้นไม้ทางเสียงที่ได้ยินมาผมก็เดินตามหลังมันไปครับมึงไม่หาแมงแคงเหรอไอ้ชาผมถามมันหาตุ๊กแกแป๊บมันบอกผมตอนนี้เสียงตุ๊กแกเงียบไปแล้วนะครับมันร้องขึ้นพร้อมกันคนละ5-6 แอ้แล้วพวกมันก็เงียบไปเลยครับผมกับไอ้ชาส่องหาตุ๊กแกตามต้นไม้ต่างๆในป่าทั้งซ้ายและขวาแต่ก็ไม่มีวี่แววครับไอ้ชาเลยพูดขึ้นว่าหรือจะเป็นต้นเค็งท้ายสวนติดกับวัดวะผมมองหน้ามันแล้วก็พยักหน้าเพราะผมไม่รู้จะตอบอะไรครับพอผมพยักหน้าไอ้ชาก็มุ่งหน้าไปทางต้นเค็งใหญ่ท้ายสวนทันทีไม่นานเราก็มาถึงต้นเค็งใหญ่ประมาณ 3-4 คนโอบได้ครับต้นมันสูงลิ่วพุ่มใบของมันจะเริ่มเห็นเป็นพุ่มก็น่าจะ20 เมตรจากพื้นดินขึ้นไปครับที่พวกผมคิดว่าตุ๊กแกจะอยู่ในต้นเค็งนี้ก็เพราะว่าตรงโคนของต้นเค็งสูงจากพื้นประมาณ1 เมตรกว่าจะมีโพรงที่อยู่ในต้นเค็งต้นนี้โพรงนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากปลวกหรือแมลงกัดกินต้นตั้งแต่ยังเด็กทำให้เกิดโพรงขึ้นกว้างประมาณคืบครับยาวเป็นทางขึ้นไปในลำต้นประมาณ2 คืบแล้วในโพรงจะเป็นเหมือนรูครับเป็นรูยาวประมาณ
2 มือล้วงเข้าไปพร้อมกันได้เลยครับแต่ความลึกไม่รู้ครับเพราะตอนที่ผมมาไล่กระปอมหรือกิ้งก่าพวกผมเคยเอาไม้เล็กๆยาวประมาณ2 เมตรแหย่เข้าไปแต่ยังไม่สุดโพรงนะครับแสดงว่าโพรงนี้น่าจะลึกน่าดูนะครับพวกผมส่องไฟเข้าไปในโพรงแต่ก็ไม่เจออะไรผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็พูดขึ้นว่าไปหาแมงแคงดีกว่าน่าไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าแป๊บหนึ่งพูดเสร็จมันก็เดินอ้อมไปส่องไฟขึ้นไปบนต้นไม้ลากยาวขึ้นลงไปมาตามลำต้นของต้นเคียงใหญ่ผมก็ส่องไฟไปรอบๆตัวต้นโน้นบ้างต้นนี้บ้างฆ่าเวลาครับจู่ๆไอ้ชาก็เอามือมาบีบแขนข้างขวาของผมอย่างแรงสัญญาณนี้เหมือนผมจะเคยเจอบ่อยๆและถ้าไม่ได้วิ่งป่าราบก็ต้องมีอะไรแน่ๆผมหันไปมองหน้ามันทันทีมันทำเป็นบุ้ยปากให้ผมมองลงไปยังจอมปลวกใหญ่ที่ขึ้นอยู่ติดกับโคนต้นเคียงใหญ่นี้ทางขวามือผมครับผมก็ค่อยๆสาดไฟฉายเพื่อที่จะมองไปตามที่ไอ้ชาบอกตอนนั้นผมงงอยู่อย่างเดียวว่าไอ้ชามันให้ผมดูแต่มันด้านปิดไฟฉายซะงั้นตอนนั้นผมก็หงุดหงิดเล็กๆครับพอไฟฉายของผมมากระทบกับจอมปลวกใหญ่ผมก็กระโดดถอยหลังอย่างไวเลยครับถ้าผมไม่เกรงใจไอ้ชาผมจะกระโดดตีลังกาขึ้นไปเกาะกิ่งพยุงป่าที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นเลยครับยิ่งกระบี่ไร้เทียมทานกำลังดังๆอยู่ด้วยแต่ผมได้แค่คิดครับเพราะสิ่งที่ผมเห็นคือตุ๊กแกเกาะอยู่ในโพนปลวกเป็นร้อยๆตัวเลยครับเยอะมากมันไต่ยั่วเยี้ยไปหมดพวกผมไม่ได้กลัวตุ๊กแกนะครับเพราะเวลาไปจับตุ๊กแกมาให้พ่อทำแหนมพวกผมก็ไล่ตะคุบเลยครับไอ้ชาเลยพูดขึ้นว่ามึงกลัวอะไรวะกูสาปิดไฟไม่ให้มันตื่นหนีมึงเจือกทำเสียงดังซะงั้นผมก็เลยมองหน้ามันแล้วก็พูดขึ้นทันทีว่ากูกลัวที่ไหนล่ะกูแค่เกรงใจก็แค่นั้นไอ้ชามองหน้าผมแล้วก็สายหน้าไปมาไอ้ชาทำสัญญาณมือบอกให้ผมเปิดไฟฉายแล้วมันจะตะคุบเอาสัก5-6 ตัวเอาไปแบ่งกันให้พ่อทำแหนมให้กินทุกท่านที่ฟังอาจจะบอกว่าไรวะกินตุ๊กแกในหมู่บ้านของผมในตอนนั้นเด็กๆจะเป็นซางกันครับที่แบบว่าเป็นซางตาลขโมยหัวโตก้นปลอดอะครับแล้วยาที่เป็นของฝรั่งมังค่าพวกผมก็ไม่มีครับผู้ใหญ่เลยต้องทำแหนมตุ๊กแกให้เด็กกินแก้ซางครับจริงๆแล้วพ่อบอกว่าถ้าจะนำมาปิ้งมาย่างก็เป็นยาแก้ซางได้แต่ใครก็กินไม่ลงครับเลยเอาไปผ่านกรรมวิธีที่แนบเนียนจนดูไม่ออกว่ามันเป็นเนื้ออะไรตอนเด็กพ่อแม่ผมก็เคยหลอกให้กินครับเพราะเด็กๆถ้าบอกเป็นตุ๊กแกก็จะไม่กล้ากินแต่พอได้ลองลิ้มชิมรสนี้ขอบอกว่าจะต้องถามว่ามีอีกหรือเปล่าทุกรายครับไอ้ชามันยกมือขึ้นและชี้ไปทางจอมปลวกใหญ่ทำเป็นสัญญาณให้ผมเปิดไฟฉายทันทีครับพอไฟฉายเปิดขึ้นแ
แทนที่ผมจะเห็นไอ้ชากระโดดตะครุบตุ๊กแกแต่ผมเห็นมันโดดถอยหลังออกมาพร้อมกับเสียงร้องเฮ้ยตอนที่ไอ้ชากระโดดออกมาผมก็กระโดดตามมันเลยนะครับมันเป็นเหมือนออโต้พอออกมาได้ระยะผมก็สาดไฟไปตรงจอมปลวกอีกเพราะผมไม่รู้ว่าไอ้ชามันโดดหนีอะไรคราวนี้ไอ้ชาก็เอาไฟฉายของมันออกมาสาดไปพร้อมกันกับผมครับสิ่งที่ผมเห็นนะครับผมไม่ได้พูดเวอร์และไม่ได้โม้แน่นอนครับตอนแรกที่ไฟฉายผมส่องไปเจอลักษณะจะเป็นก้อนกลมๆครับประมาณลูกมะพร้าวน้ำหอมแต่มีตะปุ่มตะป่ำเหมือนลายตุ๊กแกแต่ใหญ่กว่าตอนมองเห็นใหม่ๆจะไม่รู้ว่าตาหูจมูกปากของมันอยู่ตรงไหนครับแต่พอจ้องมองดีๆก็มีรอยที่เป็นเส้นเล็กๆยาวๆไปด้านหลังพอให้สังเกตเห็นได้ครับผมเลยรู้ว่านั่นน่าจะเป็นปากแน่ๆพอส่องไฟได้ไม่นานตาสองข้างของมันก็ลืมขึ้นมาครับเหมือนตาของแมวเลยครับตัวเท่าตาแมวเด๊ะถ้าตอนนั้นมีหนังต่างประเทศให้พวกผมดูเยอะๆเหมือนสมัยนี้ผมก็อยากบอกว่ามันเหมือนกับไอ้ตัวกลิ้งงับเลยครับแต่น่ากลัวกว่าตรงลายมันนั่นแหละครับผมกับอิชาเดินถอยหลังออกมาให้ห่างจากตุ๊กแกประหลาดที่เห็นเป็นกลมๆนั้น 3-4 ก้าวครับแต่ไฟฉายยังสาดไปยังหัวกลมๆรีๆของมันอยู่พอพวกผมถอยหลังออกมามันก็เหมือนจะเคลื่อนออกมาข้างหน้าครับพอมันเริ่มเคลื่อนตัวออกมาขนเจ้ากรรมผมมันก็ลุกขึ้นมาพร้อมกันเกือบทั้งตัวเลยครับผมเห็นขาหน้าของมันค่อยๆก้าวออกมาทีละข้างจริงๆแล้วมันก็เหมือนขาตุ๊กแกทั่วไปเลยครับเพียงแต่นิ้วจะยาวกว่าปกติแถมขาก็จะยาวออกมาเป็นเหมือนหนังหุ้มกระดูกแต่เป็นลายตุ๊กแกนะครับยังครับยังไม่พอมันเริ่มเคลื่อนออกมาตัวของมันก็ตุ๊กแกนี่แหละครับแต่ขนาดน่าจะใหญ่กว่าโคนขาผมอีกยังครับยังไม่พอมันเคลื่อนออกมาเรื่อยๆปรากฏว่ายาวเป็นเมตรกว่ายังไม่เห็นสองขาหลังมันเลยครับผมกับมิชาถอยหลังออกมาช้าๆแต่ไฟยังสาดไปที่ตัวมันอยู่แต่ก็ก้าวถอยหลังไปเรื่อยๆครับแล้วเหตุการณ์ที่ผมกับมิชาไม่มีวันลืมเจอกันตอนไหนก็ต้องคุยเรื่องนี้ก็คือจู่ๆไอ้ตุ๊กแกกลิ้งงับนี่ก็ร้องออกมาครับเสียงร้องของมันผมจำได้เลยว่ามันร้องว่าแกแล้วก็ร้องต่อไปอีกว่างับแกจริงๆนะครับไม่ได้พูดเวอร์หรือหลอนไปเองเสียงออกจะเป็นเสียงคนแก่ๆเลยครับถ้ามีโรงพยาบาลอยู่ใกล้ผมตอนนั้นผมจะไปเช็คสมองผมเลยครับว่ายังปกติหรือเปล่ายังไม่พอนะครับพอมันร้องจบเท่านั้นแหละครับตุ๊กแกตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในป่ามันก็ร้องขึ้นมาพร้อมกันเป็นคลอรัสเลยครับเสียงดังก้องไปทั่วในป่าผ
ผมกับไอ้ชาเดินถอยหลังออกมาอีก2-3 ก้าวผมก็เห็นมันเอามือตะกุยดินเดินออกมาเรื่อยๆครับสิ่งที่พวกผมเห็นตอนนี้คือร่างกายที่ยาวๆค่อยๆโผล่ออกมาจากรูไม่มีทีท่าว่าจะเห็นขาหลังของมันโผล่ออกมาใช่แล้วครับมันเหมือนเป็นงูตัวสักเท่าโคนขาของผมแต่ลำตัวลายเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนตุ๊กแกเลยครับผมกับไอ้ชากำไม้ที่เตรียมมาตีแมงแคงไว้แน่นด้วยมือขวาของแต่ละคนมือซ้ายถือไฟฉายส่องไปที่ไอ้ตุ๊กแกกลิ้งงับนั่นแต่ผมก็เริ่มลังเลแล้วนะครับว่าจะเรียกมันว่าตุ๊กแกกลิ้งงับดีหรือจะเรียกตุ๊กแกเลื้อยสยองโลกเพราะมันเหมือน2 in 1เลยครับมันเลื้อยเข้ามาหาพวกผมช้าๆจนใกล้จะถึงพวกผมห่างออกไปประมาณ1 เมตรกว่าผมก็เงื้อไม้ในมือขึ้นเตรียมสู้ตายครับแต่แล้วพวกผมก็ต้องชะงักอีกเมื่อมันยื่นมือเล็กๆที่มีลวดลายของตุ๊กแกออกมาช้าๆแล้วก็เก็บเอาลูกมะเข็งที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นไปคาบไว้ในปากของมันทีละลูกผมกับไอ้ชามองหน้ากันแล้วค่อยๆถอยหลังห่างออกมาทีละน้อยครับวันนั้นพวกผมไม่ได้กลับบ้านนะครับพวกผมเดินเข้าไปในวัดเพราะรู้อยู่แล้วว่าหลวงตายังไม่นอนแน่ๆเมื่อไปถึงหลวงตาก็จุดใต้ไว้ทางหลังกุฏิเล็กๆของท่านเดินจงกรมไปมาอยู่ครับพวกผมก็เข้าไปนั่งยืนอยู่ในบริเวณหน้ากุฏิหลวงตาท่านคงมองเห็นและรำคาญในสายตาเลยเดินออกมาหาพวกผมครับพวกผมยังไม่ได้เอ่ยปากอะไรออกไปเลยหลวงตาก็พูดสวนขึ้นมาทันทีว่าเขาอยู่ตรงโคนต้นมะเข็งใหญ่นั้นมานานมากหลายร้อยปีมาแล้วน่าจะพร้อมกันกับต้นมะเข็งใหญ่นั่นแหละพอได้เวลาของเขาก็จะออกมาเก็บลูกมะเข็งไม่รู้ว่าเก็บทำไมแต่ก็ต้องเก็บกินเขาก็กินไม่ได้เพราะมันไม่ใช่อาหารของเขาแต่ก็ต้องเก็บแล้วเขาเป็นอะไรเหรอครับหลวงตาทำไมเหมือนตุ๊กแกมากเลยครับแต่ก็ตัวใหญ่หลวงตายิ้มแล้วก็ตอบว่าเขาเป็นอสุรกายบาปรู้แล้วต่อไปก็อย่าไปยุ่งกับเขานะบาปยังไงหรือครับหลวงตาไอ้ชาถามขึ้นหลวงตามองหน้าแล้วก็พูดขึ้นว่าแค่ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนและไม่เดือดร้อนใครก็พอแล้วบักหำเอ้ยข้าจะไปเดินจงกรมต่อละพูดจบหลวงตาก็เดินไปที่ทางจงกรมของท่านก้มหน้าก้มตาทำสมาธิเดินจงกรมต่อโดยไม่สนใจผมกับไอ้ชาที่ยังสงสัยอีกหลายอย่างพวกผมเดินไปเดินมาหน้ากุฏิของท่านหลายรอบจนพวกผมท้อใจหันหน้าไปที่ศาลาแล้วก็พากันมานอนฝันดีกันทั้งคืน
ท่านผู้ฟังเคยเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับผมยังมีเรื่องราวแปลกๆที่ผู้เฒ่าแถวบ้านเล่าให้ผมฟังอีกมากมายเหมือนนิยายก้อมมาเล่าให้ฟังอีกนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ